อยากจะถามมาเรื่องอาหารเพราะว่าอาหารไทยนี้โด่งดังไปทั่วโลกทุกคนรู้จักอาหารไทยค่ะมาชอบอาหารไทยอะไรที่สุดสิ่งหนึ่งอาหารไทยพื้นบ้านแต่ละจังหวัดก็จะมีไม่เหมือนกันชอบอาหารไทยพื้นบ้านแล้วก็ที่ชอบที่สุดของอาหารพื้นบ้านคือปลาดุกย่างปลาดุกง่ายๆใช่ง่ายๆมากแล้วก็ตั้งแต่เด็กก็จะกินเป็นประจำเป็นของครอบครัวทำเองแต่ว่าเดี๋ยวนี้ในแง่ของการค้าก็จะมีที่ขายทั่วไปในกรุงเทพมีเยอะมากค่ะอันนั้นเป็นพื้นบ้านแต่ถ้าเข้ามาในกรุงเทพใช้ชีวิตในเมืองแบบคนเมืองอาหารที่ทั่วไปไม่ใช่พิเศษแต่เป็นทั่วไปก็เป็นพวกแกงก็จะมีแกงหลายอย่างชอบแกงพะแนงเป็นแกงแดงชอบแกงเขียวหวานแต่ชอบที่สุดคือชอบแกงมัสมั่นใช่เหมือนกับเอ็ดการ์เหรอคะทำไมเขาชอบเป็นสามีของเกรซทำไมเอ็ดการ์ชอบแกงมัสมั่นไม่รู้ว่าฝรั่งส่วนมากก็ชอบแกงมัสมั่นรสชาติมันเหมาะค่ะรู้ไหมแกงมัสมั่นใช้คำว่าแกงมัสมั่นแต่เขาจะไม่ค่อยมีความเผ็ดใช่ก็ไม่ได้มีน้ำเยอะนะเหมือนกับเป็นซอสมากกว่าใช่ค่ะใช่ไหมใช่แกงมัสมั่นต้องมีอันนั้นผสมด้วยถึงจะอร่อยถั่วมะขามเปียกใส่มะขามเปียกทำให้มีรสคิดว่ามะขามเปียกนี่เป็นสิ่งที่ทำให้อาหารไทยแตกต่างมีหลายอย่างที่ทำให้อาหารไทยแตกต่างจากอาหารของต่างประเทศนะใช่ค่ะแต่ว่ามะขามเปียกนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้อาหารไทยแบบเฮ้ยทำไมรสชาติมันไม่เหมือนกับที่อื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ถูกต้องค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบแต่จะไม่ได้กินบ่อยค่ะคือผัดไทยใช่ชอบความเป็นรสชาติของมะขามเปียกถ้าผัดไทยที่ผสมแล้วก็ผัดด้วยซอสหรืออย่างอื่นที่เขาทำขึ้นมาโดยไม่มีความเป็นมะขามเปียกจะไม่ได้รสชาติของความเป็นผัดไทยที่ชอบเหรอเพิ่งรู้ว่าผัดไทยมีมะขามเปียกต้องค่ะต้องใช้มะขามเปียกถึงจะอร่อยร้านที่อร่อยคือร้านที่ใช้ส่วนผสมของมะขามเปียกส่วนสำหรับนุ้ยค่ะอาหารไทยที่ชอบมากที่สุดคือให้เดาให้ไทยอาหารไทยนะโอ้โหต้องไปถามเอ็ดการ์หรือเปล่า อะไรคะเดาไม่ออกส้มตำโอ้โหอย่างนั้นต้องไปกินลาวแล้วค่ะเพราะว่าของเราก็อร่อยเหมือนกัน เหตุผลก็คือเพราะว่าส้มตำมีหลายแบบปกติทุกคนจะคิดถึงส้มตำเป็นเขาเรียกว่าอะไรพาพายามะละกอค่ะแล้วก็ตำแบบปกติใช่อันนั้นก็คือที่กินปกติก็คืออันนั้นแต่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นมะละกอนะเป็นมะม่วงเป็นเป็นอย่างอื่นเป็นใช่เป็นข้าวโพดลืมคำใส่เป็นข้าวโพดได้หรือผลไม้ก็ได้นะคะใช่ตำผลไม้ก็ได้ภาคอีสานทุกมื้อเขาก็จะมีส้มตำอยู่ในสำรับคำว่าสำรับหมายถึงอาหารสำหรับมื้อนั้นมีหลายอย่างค่ะแล้วก็ส้มตำก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาทำขึ้นมาเพราะทุกสิ่งที่อยู่ในส้มตำก็มีอยู่แล้วในครัวแล้วก็ตำแล้วก็เอามาวางไว้ใช่แล้วเราก็กินข้าวใช่แล้วก็ส้มตำนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการกินข้าวด้วยแล้วก็หากินง่ายไม่แพงใช่เป็นของพื้นบ้านจริงใช่แล้วก็มีหลายๆคำแบบมีป้าแบบเข็นรถมาแล้วก็มาขายตามถนนอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยในที่สุดแล้วส้มตำเป็นอาหารไทยไปเลยจริงๆแล้วก็คือลาวจริงๆแล้วก็คือภาคอีสานแต่เนื่องจากคนอีสานมาอยู่ในกรุงเทพแล้วส้มตำก็เลยกลายเป็นที่รู้จักแล้วเดี๋ยวนี้ไปทั่วทั้งทุกภาคก็จะมีส้มตำรวมทั้งภาคใต้ด้วยก็ต้องมีส้มตำด้วยแต่ว่าแบบออริจินอลเนี่ยมาจากภาคอีสานแถวลาวมากกว่าใช่ลาวก็รสชาติเดียวกันเลยลาวก็รสชาติเดียวกัน
ลาวกับไทยก็พี่น้องกันใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะบ้านพี่เมืองน้องใช่แล้วนิทานปรัมปราแล้วก็ประวัติศาสตร์ต่างๆมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็คล้ายคลึงเหมือนกันกับไทยเลยเวลามากินส้มตำใส่พริกกี่เม็ดก็จะบอกเขาว่าเผ็ดน้อยแต่อย่าลืมนะคะเผ็ดน้อยของภาคกลางกับเผ็ดน้อยของภาคอีสานไม่เหมือนกันเวลาเราบอกว่าเผ็ดน้อยสิ่งที่เขาทำให้กับเราซึ่งบอกว่าเผ็ดน้อยหมายความว่าเราก็ยัง ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดเม็ดพริกว่าขอ2 เม็ดค่ะขอ1 เม็ดค่ะแค่นั้นที่จริงแล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดแนะนำว่าให้บอกเขาว่าล้างครกด้วยเพราะว่าปกติจะมีเขาเรียกว่าพริกติดครกมีพริกอยู่ติดมีความเผ็ดติดอยู่ที่ครกเขาอาจจะไม่ใส่พริกเลยเราบอกโอเคไม่ใส่พริกค่ะแต่ก็ยังมีความเผ็ดอยู่ใช่แล้วก็คนอีสานกินเผ็ดเยอะมากพริกสดแล้วก็ยังมีพริกแห้งด้วยใส่ลงไปแล้วก็ตำเป็นกำเผ็ดมากเวลาไปกินกับพ่อแม่สามีก็ต้องบอกเขาว่าไม่ได้พูดถึงล้างครกขนาดนั้นเพราะว่าแบบไม่อยากให้เขาทำงานเยอะเหมือนกับสั่งเขาบังคับเขาก็เลยจริงๆเราบอกว่าไม่เอาเผ็ดเลยนะคะแล้วก็แบบเลยสักนิดเดียวใช้คำนี้สักนิดเดียวค่ะจริงๆแล้วในเรื่องความเผ็ดในเรื่องเผ็ดน้อยเผ็ดมากหรือเรื่องไม่เผ็ดถ้าเราไปกำหนดว่าช่วยล้างครกด้วยบางเจ้าคือบางรายคำว่าเจ้าหมายถึงคนขายใช่บางรายเขาไม่ชอบเพราะว่าเวลาเขาทำเขาจะไม่ได้ล้างครกเขาจะไม่ได้มีอะไรที่ง่ายๆที่จะต้องล้างได้หรือบางคนจะเรียกว่าเขาถือเป็นโชคลางไปอีกจริงเหรอบางครั้งค่ะขึ้นกับคนไทยมีเรื่องโชคลางเยอะค่ะ